ในยุคที่ภาพลักษณ์ภายนอกมีผลต่อความมั่นใจและความสำเร็จในชีวิตอาชีพช่างตัดผมกลายเป็นหนึ่งในอาชีพที่ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่แค่เพราะรายได้ที่มั่นคงแต่ยังเพราะความภาคภูมิใจที่ได้เป็นผู้เปลี่ยนแปลงลุคและสร้างความสุขให้กับลูกค้าทุกครั้งที่เดินออกจากร้านวันนี้ทีมงานคลิกคิดติดไอเดียขอนำเสนอเกี่ยวกับอาชีพช่างตัดผมเพื่อให้เป็นแนวทางสำหรับคนที่สนใจอาชีพนี้ช่างตัดผมไม่ใช่แค่คนที่ถือกรรไกรและหวีแต่คือผู้ที่ต้องเข้าใจศาสตร์และศิลป์ของการออกแบบทรงผมต้องเรียนรู้เรื่องโครงหน้าสภาพผมเทคนิคการตัดซอยย้อมดัดรวมไปถึงการพูดคุยให้บริการลูกค้าอย่างมืออาชีพเส้นทางสู่อาชีพนี้เริ่มต้นไม่ยากสามารถเรียนได้จากหลักสูตรฝึกอาชีพระยะสั้นหรือโรงเรียนในโรงเรียนเฉพาะทางบางคนเริ่มต้นจากการเป็นผู้ช่วยในร้านตัดผมก่อนพัฒนาฝีมือจนเปิดร้านของตนเองได้อาชีพนี้สามารถทำงานได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นในร้านทั่วไปร้านเสริมสวยระดับพรีเมียมหรือแม้กระทั่งออกแบบทรงผมให้กับคนดังและนางแบบคำแนะนำสำหรับอาชีพนี้ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอฝีมือจะพัฒนาได้ต่อเมื่อหมั่นฝึกอย่ากลัวที่จะลองและเรียนรู้จากข้อผิดพลาดรักษาความสะอาดและใส่ใจลูกค้าความประทับใจของลูกค้าคือสิ่งที่จะทำให้พวกเขากลับมาใช้บริการซ้ำอีกเรียนรู้เทรนด์ใหม่ๆอยู่เสมอแฟชั่นเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอย่าหยุดพัฒนาตนเองสร้างผลงานของตัวเองถ่ายรูปทรงผมที่ทำลงโซเชียลมีเดียช่วยให้คุณมีพอร์ตและสร้างชื่อเสียงได้เร็วขึ้นเริ่มจากเล็กและค่อยเติบโตไม่จำเป็นต้องมีร้านใหญ่ในตอนแรกแค่มีใจรักและบริการดีลูกค้าก็จะตามมาเองข้อดีของอาชีพช่างตัดผมต้นทุนเริ่มต้นไม่สูงมากสามารถเริ่มจากอุปกรณ์พื้นฐานและรับตัดผมที่บ้านหรือเปิดร้านเล็กๆก็ได้ฝีมือยิ่งเก่งรายได้ยิ่งดีหากมีเทคนิคเฉพาะตัวหรือสร้างสไตล์ที่โดดเด่นจะสามารถตั้งราคาสูงขึ้นและมีลูกค้าประจำมากขึ้นโอกาสเติบโตในสายอาชีพสามารถขยับจากช่างรับจ้างเป็นเจ้าของร้านหรือเปิดสถาบันสอนตัดผมได้ในอนาคตเป็นอาชีพอิสระไม่ตกงานง่ายไม่จำกัดวุฒิการศึกษาและสามารถทำเป็นอาชีพหลักหรือเสริมได้เสมอความเสี่ยงของอาชีพช่างตัดผมต้องใช้เวลาในการฝึกฝนฝีมือต้องสะสมประสบการณ์และเรียนรู้ต่อเนื่องเพราะลูกค้าคาดหวังความชำนาญมีการแข่งขันสูงโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีร้านตัดผมเยอะต้องหาจุดเด่นของตนเองให้ได้รายได้ขึ้นอยู่กับจำนวนลูกค้าถ้าลูกค้าน้อยรายได้ก็จะลดลงจึงต้องรักษาคุณภาพบริการและหาวิธีโปรโมทร้านงานเหนื่อยและใช้แรงกายต้องยืนตัดผมเป็นเวลานานอาจปวดหลังปวดขาและล้าได้ง่ายต้องรับมือกับลูกค้าหลากหลายประเภทบางคนอาจเรื่องมากหรือเปลี่ยนใจง่ายต้องมีความอดทนและใจเย็นดังนั้นแล้วอาชีพช่างตัดผมเป็นงานที่ทำด้วยใจรักมีโอกาสเติบโตสูงและเริ่มต้นได้ด้วยต้นทุนไม่มากหากคุณเป็นคนที่รักในความสวยงามชอบบริการผู้อื่นและมีฝีมือในการใช้ศิลปะกับทรงผมนี่อาจเป็นอาชีพที่ใช่สำหรับคุณในระยะยาวเพราะนอกจากจะเป็นงานที่ทำให้คนอื่นสวยหล่อแล้วยังเป็นอาชีพที่ทำให้คุณมีคุณค่าในทุกๆวันอีกด้วย